ในการเริ่มต้นใช้งานนะครับให้เสียบปลั๊กทั่วไปนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กเข้ากับอะแดปเตอร์ตัวใหญ่นี้นะครับหลังจากนั้นก็เสียบไฟเข้ากับพอร์ต DC 54 โวลต์ตรงนี้นะครับทั่วๆไปมาแล้วไฟติดแล้วนะครับสถานะขึ้นเป็นสีเขียวไฟติดทั้งหมดเพื่อรีบูตนะครับหลังจากนั้นให้ลองเสียบแลนครับตัวนี้เป็นสายแลนที่มาจากเราเตอร์บ้านนะครับเสียบเข้าไปเลยที่พอร์ตไหนก็ได้ครับโอเคไฟมาแล้วครับกระพริบแล้วแสดงว่าแลนเชื่อมต่อแล้วครับตอนนี้แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ PoE นะครับเป็นแค่แลนที่เสียบมาจากเราเตอร์บ้านนะครับเข้าใจว่าเขาจะวิ่งออกอินเทอร์เน็ตทันทีวิธีเชื่อมต่อมี2แบบนะครับวิธีแรกก็จะเป็นการเชื่อมต่อโดยการสแกนที่เขาบอกโหลดแอปนะครับแล้วก็วิธีที่2ครับจะเป็นเชื่อมต่อผ่านคอมโดยการเข้ามาที่ IP 10.44.77.200 นะครับมาดูวิธีแรกครับให้คุณดาวน์โหลดแอปสีขาวด้านบนตรงนี้นะครับหลุยเจียลียี่นะครับเป็นเครื่องมือในการเชื่อมต่อจริงๆมีแอปอีกตัวหนึ่งนะเป็นลียี่เราเตอร์นะครับเราโหลดแอปตัวบนนะผมโหลดมาแล้วก็เปิดเลยนะครับโอเคจะขึ้นมาเป็นแอปตัวนี้นะครับหลังจากนั้นก็สามารถเพิ่มแบบนี้ได้เลยแต่ว่าขั้นแรกนะครับหลังจากที่เราโหลดใหม่เขาจะให้สมัครก่อนนะคุณก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับผมจะสมัครโดยอีเมลของ IT ประจำบ้านนะครับในการสมัคร Account ของแอป Ligi นะครับเขาจะมีให้กรอกประเทศใส่อีเมลและพาสเวิร์ดนะครับหลังจากนั้นกดโอเคเขาจะส่งรหัสเป็นลิงก์นะครับไปให้กดผ่านทางอีเมลให้คุณกดแล้วหลังจากนั้นจะดีไดเรกมาที่เว็บตัวนี้นะครับเว็บ Ligi Network ตัวนี้นะครับเพื่อให้คุณกรอกข้อมูลเล็กน้อยจะมีเครื่องหมายถูกถือว่าเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นกลับมาที่แอปครับเขาก็จะแจ้งเตือนเล็กน้อยนะครับเป็นข้อเสนอโอเคกลับมาที่แอปครับลองดูอีกทีเขาก็จะมีส่วนต่างๆที่คุณสามารถเพิ่มเข้ามาได้นะครับโอเคโครงการเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะเปิดใช้งานได้แล้วนะครับข้อความหายไปแล้วโอเคเรียบร้อยครับหลังจากนั้นเรามาเพิ่มอุปกรณ์นะครับเพิ่มโครงการถามว่าเพิ่มแบบไหนครับจะมีเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็สแกนหรือป้อน Serial Number นะครับเราจะสแกนครับตกลงหลังจากนั้นพอเราเชื่อมต่อแล้วครับสแกนเลยแบบนี้เลยครับก็เป็น POE เป็นเลข1แล้วกันนะครับง่ายๆแบบนี้เลยโอเคเพิ่มครับอุปกรณ์ตัวนี้สแกนผ่านมาแล้วครับรู้แล้วว่าอุปกรณ์ชื่ออะไรรหัสอะไรตัวนี้เป็นน่าจะเป็น serial number นะครับแล้วเลือกเป็นประเภท cloud นะครับหลังจากนั้นป้อนชื่อเป็น office 1นะครับป้อนรหัสผ่านต้อง8ตัวเป็น P ใหญ่ assign SSW 0 RD นะครับเอาง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ยครับตัวนี้นะ password ชื่อโครงการเป็น Office 1รหัสประเทศสถานการณ์ชื่อสถานการณ์ผมไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่าโอเคไปก่อนนะครับตกลงมาแล้วครับเชื่อมต่อแล้วเดี๋ยวรอเขาเชื่อมต่อกันก่อนนะครับเนื่องจากว่าตอนที่เราเสียบสายแลนให้กับ PoE switch ตัวนี้ PoE switch ตัวนี้จะได้ IP นะครับ IP ที่ได้มากับเกตเวย์เขาจะพุ่งตรงออกอินเทอร์เน็ตได้เลยหมายความว่าตัวนี้เชื่อมต่อเน็ตแล้วนะครับโดยปกติจะไม่มีไฟวอลกั้นนะครับถ้าเขาเจอกันเนี่ยแสดงว่าเขาสามารถที่จะเชื่อมกันได้แล้วนะครับโอเคข้ามก่อนนะครับตอนนี้พบอุปกรณ์ครับรอสักครู่ครับ
เหมือนใน Office 1เนี่ยเป็นเน็ตเวิร์กที่บ้านผมนะแล้วก็ตรวจพบอุปกรณ์อยู่นะครับมาแล้วครับเมื่อสักครู่เราเพิ่มไปแล้วเป็น PoE 1นะครับตอนนี้รอเขาอัพข้อมูลก่อนนะครับโอเคมาแล้วครับใช้เวลานิดหน่อยนะครับตอนนี้ได้ IP มาแล้ว IP ที่สวิตช์ตัวนี้ได้ก็จะเป็น IP ที่จ่ายออกมาจากเราเตอร์นั่นเอง 192.168.7.219 นะครับข้อมูลตามนี้ตราบใดที่ตัว PoE switch ตัวนี้ออกเน็ตนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์ได้เลยนะครับอย่างนี้เลยค่อนข้างเวิร์กมากๆนะครับใช้งานง่ายแบบเหมือนกล้องวงจรปิดอะครับเรามาดูการตั้งค่า VLAN ตรงนี้ได้เลยดูดีครับดูดีการตั้งค่า VLAN แต่ผมปิดก่อนนะผมไม่เอาตกลงสามารถเล่นเพิ่มเติมได้ครับโอเคตอนนี้อุปกรณ์ออนไลน์แล้วนะครับมีล็อกมีแจ้งเตือนมาให้นะครับแล้วก็มีพอร์ตต่างๆที่เราสามารถเข้าไปดูได้พอร์ตนี้เป็นพอร์ตกิ๊กนะครับดูดีเลยทีเดียวสามารถสั่งรีบูตได้นะครับเป็นพอร์ตตรงนี้อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเราสามารถบันทึกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ไหนเป็นเราเตอร์ครับโอเคตกลงครับเราสามารถแก้ไขได้ลิงก์กำหนดพอร์ตนะครับตอนนี้เป็นพอร์ตกิ๊กผมยังไม่มีอุปกรณ์มาต่อพ่วงกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเอากล้องมาต่อแล้วก็ดูว่าเขาจะมีข้อมูลวิ่งผ่านแค่ไหนเนี่ยครับตอนนี้มาแล้วนะเรารีเฟรชข้อมูลมาแล้วชื่อรุ่นอะไรพวกนี้มาแล้วแต่ว่า Client List ยังไม่ขึ้นนะครับเราสามารถจัดการอื่นๆได้อีกตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานขั้นสูงกว่านี้ให้ชมนะครับ